ดูนาราเรียกเร็วสมศรีชื่อเจนเหรอเจนชื่อเจนไหมเจนเหรอเขาปีนต้นไม้ได้เก่งไหมเขาปีนต้นไม้แล้วนาราดูดิตบมือพี่ช้างเลยค่ะใครคะอ้าปากดูฟันนะอ้าปากฟันดำป่ะฟันดำน้องฟันดำค่ะตัวไหนจะเป็นคู่หรือเพศเมียนะคะด้านขวาจะเป็นคู่ส่วนด้านซ้ายเป็นเพศเมียนะคะเพราะว่าในวันนี้เนี่ยเราดูเพศของมันยากต้องเจาะเลือดเข้ามาเพื่อรู้ว่าเขาเป็นเพศอะไรนะคะตัวอะไรเพนกวินมันเดินเหมือนใครเดินเหมือนนาราตอนเด็กๆเลยเรียกดิเพนกวินเรียกดังๆเพนกวินนาราปากเหมือนเพนกวินไหมปากนาราเหมือนเพนกวินไหมลูกไปต่อยังปะบาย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 เพนกวินเลยบายบายปะดูไปกับม้าหน่อยเร็วถ่ายแล้วออกมากดยังอ่ะม้ากดยังเลยนะม้าถ่ายตรงๆเลยนะตรงๆนะนี่อะไรเนี่ยเป็ดปลาโป่งแมวน้ำไม่เอาลูกหลวงนะเขาบอกว่าเป็ดปลาโป่งเป็ดปลาโป่งทำไมติดปรับปรุงเยอะจังเลยไม่เอามาถ่ายวิวเบอร์บ้างก็ได้มามันไม่มีอะไรเลยเนี่ยพอก็กดออกสิคะกี่นาทีแล้วกดออกสิคะยังไม่ถึงนาทีเลยต้องพาไปดูนะหรือเปล่าไนท์ซาฟารีกลางคืนที่ไหนอ่ะที่นี่ไม่ใช่หรอในนี้ ไม่หรอกก็เคยอ๋อป้อนอาหารลูกค้าตามมาซื้ออาหาร
ไอ้ปุ้ยมีตังค์เพื่อนเนาะมีหมายโดนกูแล้วหมายโดนกูแล้ว นาราจับลูกนาราจับค่ะจับไม้ค่ะเอานี้ให้ช้างก่อนเดี๋ยวอ่ะจับค่ะลูกเอาจับไม้ค่ะลูกผมจะทิ่มตาเห็นไหมน่าน เก่งไหม เอาอีกไหมเอาอีกนาราจับข้างนี้ลูกจับนี่ลูกจับไม้ค่ะจับไม้เนี่ยจับไม้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาจะเอาเนี่ยจับไม้ไหมคะจับไม้ลูกอันนี้จับไม้กับป้าปุ้ยเนี่ยจับไม้กับป้าปุ้ยเนี่ยจับไม้ค่ะจับไม้แล้วอ๋อเขาไม่จับว่ะ จับดีนะล่ะป้อนช้างอ่ะ ช้างเขากลัวลูกนี่เนี่ยลูก กลัวช้างเหรอเนี่ยบอกช้างแล้วจะไปขี่ยังไงเนี่ยเราไปขี่ช้างกันนะลูก ขี่ลูกดูนะ เราไปขี่ช้างกันไม่ใช่หรอนาราจับ จับไหมนาราจับ จับ จับถือนาราถือลูกนาราป้อนอาหารไหมบอกป้าปุ้ยซื้ออาหารมาให้หน่อยสิกลัวไหมลูกตัวใหญ่ไหมฮิปโปโอ้โหดูตัวใหญ่มากเลยนาราดูฟันมันเด็กฟันเลยให้ป้าปุ้ยป้อนให้ดูเนี่ยป้าปุ้ยป้อนแล้วนาราป้อนไหมอ่ะต้องโยนเหรอต้องโยนมันลงกี่บาทป้าปุ้ยนี่ดูปลาแม่นไหมล่ะไอ้พวกนี้ไม่ได้กินเลยตัวนี้กินตัวเดียวน่าสงสารเขานะมึงกินขนมปังให้หมดแผ่น ไข่ดาวไหมไข่ดาวกินโชว์อย่าแจ้มารู้หน่อยดิบอกอย่าแจ้มาดูดิคนเมืองต้องไปโรงเรียนคนเมืองอ่ะนะเอ้ยหมุนซ้ายเหรอพวงมาลัยเหรอขับรถดาราขับรถนาราลงมาทุกวันไม่ได้ทุกคนก็ได้ไหมก็แบ่งกันก็เป็นเปอร์เซ็นต์ไงอุ้ยขับไปไหนคะไม่มีกระต่ายหน้ารถด้วยกระต่ายมีลิงไปไหนคะเราจะไปไหนกันคะลูกไปหายายเหรอโอ้ยไปยังโอ้ยรถด้วยแล้วหาตาไหมแล้วไปหาใครอีกแล้วมาไม่ขึ้นรถอ่ะลูกต่อมาไม่ขึ้นรถไหมมานี่มาไหมเดี๋ยวเหรียญเดียวมาต้องไปได้อีกเหรียญหนึ่งอ่ะอ้าวหมดแล้วน้องนารา
น้องนาราน้องนาราไปไหนคะ น้องนาราน้องนาราบายบายหน่อยเอาขับไปไหนคะ นารากระจกหน้านี้กระจกหน้าใช้กระจกหน่อยใช้กระจกหน้าหน่อย เฮ้ย ใช้กระจกหน้าหน่อย เฮ้ยกิ๊ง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  อะไรโยกดิโยก ไปไหนคะ ไปหาใครคะ นารา นารา เล่นคันนี้คันสุดท้ายนะ แล้วกลับโรงแรมนะ โอเคนะ ห้ามร้องไห้นะ ห้ามนะ สัญญา สัญญา จับมือ จับมือนู้น จับมือนู้น เช็คแฮนด์เฮ้ยกระจกรถแล้วเนี่ย ฝั่งนู้น นี่กดดิ ฝั่งนี้ด้วย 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 ฝั่งนี้ด้วยกดกระจก นี่เฮ้ยกระจกรถได้เปิดกระจกหน่อยบอกข้างหน้าหลบหน่อยข้างหน้าบีบแต่ให้ข้างหน้าหลบหน่อยดิบอกคนที่ยืนข้างหน้าหลบหน่อยบอกม้าหลบหน่อย
ละวันมันมีข้อมูลบางอย่างหลายอย่างเลยนั่นแหละที่ไม่สอดคล้องกันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะฉะนั้นตอนนี้น้ำหนักการสอบสวนคดีพุ่งไปที่น้องนิ่มคุณผู้ชมครับวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวนิ่มไปที่โรงพยาบาลตำรวจจริงๆเมื่อต้นสัปดาห์ไปมาแล้วรอบหนึ่งแต่จะต้องไปอีกรอบหนึ่งเพราะบิ๊กโจ๊กบอกว่าเมื่อทุกอย่างพุ่งเป้าไปที่น้องนิ่มสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากที่น้องไปเข้าเครื่องจับเท็จและคำตอบออกมาจะบอกว่าไม่มีประโยชน์ ถ่ายรูปใคร ถ่ายทำไมอ่ะ ไม่ถ่ายหรอก ถ่ายเยอะแล้ว ตอนนี้กำลังรอผลประมวลและสิ่งหนึ่งก็คือว่านิ่มอาจจะป่วยจิต ยังไม่ได้อาบน้ำกันเลยเอ้าเหรอยังต้องไปเล่นน้ำผู้จองโรงแรมมันแบบอะไรนะที่คือ100 เหรียญจริงๆ ไม่เห็นหน้าเลย บอกว่าเล่นต้องลากของยางขึ้นไปด้วย โอ้ย เอาขึ้นไปให้หน่อย เอาขึ้นไปให้หน่อย เออ 2 คนดิ ชอบไหมนาราชอบไหมลูก เขาจะเอาหัวโอกกลางเดี่ยว นาราเล่นอีกรอบหนึ่งไหม เดี๋ยวต้องลากขึ้นไป เดี๋ยวลากขึ้นไป นารา เอ๊ะ ไหนแพนด้าไหนอะแพนด้า แพนด้าไหนลูก มีมดด้วยกัดฉัน ก็ มดดำเลยนี่เจ็บเข้ามาของเขา ใช่มันจะมีเรื่องรีแบรนด์แต่ว่าการเดี๋ยวเลยเมื่อกี้ก็หัวไป นาราขอแล้ว นี่ขอแล้ว เอ้า นี่นาราดู ตัวใหญ่กว่าที่อยู่สวนสัตว์อีกจับไหมคะ จับสิไหนบอกว่าไม่กลัวจ้ะบอกจะมาช้างไง
ปล่อย มาฉันถ่ายรูปให้แล้วแกพาลูกไป เอาไหมอ่ะลองดูทีนึงไหมเอาไปปลาป้อนได้ไหมปลาป้อนได้ไหมเฮ้ยชื่ออะไรครับฮะ พัทธิดา แล้วจะกล้านั่งเหรอช้างเนี่ย แล้วเราใส่เราปล่อยเขาไปนู่นไหมคะหรือว่าใส่เอาให้เขาอยู่แค่ตรงนี้ หมดแล้วพอแล้วปุ้ยพอแล้วไม่ต้องถ่ายแล้วหมดแล้วหมดด้วย ดูไหนดูไหน ปุ้ยอยู่ข้างหลังแวะเหรอแวะ อันนี้ชื่ออะไรครับช้างตัวเนี้ย คำมี ฮะ คำมี อ๋อคำมีอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย 50 ฮะ 50 50 50 50นั่นนั่งดินั่งบอกเองไหม นั่งบอกไหมนั่งตรงนี้ไหมไม่เอาหร จะ อ กิน เฮ้ยโอ้ อย่ายกมากคำมีคำมีอย่ายกมากลูก นะเฮ้ย คำมีอย่ายกมาก ทำไม คำมีเด็กคำมี ปรากฏแล้ว คุย หน้าคนเดียวมันก็จะแบบโครงเคลงหน่อย มันคง เออ อยู่ไหน แล้วก็อยู่ข้างหลัง หนัง ฮะ เบอร์เดียว ดู นั่งยังเหนื่อยนะ